สวัสดีก่อนเลยสวัสดีค่ะสวัสดีก่อนสวัสดีก่อนนี่สวัสดีค่ะหนูชื่ออะไรคะหนูชื่ออะไรชื่ออะไรมองกล้องหน่อยแล้วนี่เน่หนูชื่ออะไรหนูชื่ออะไรบอกก่อนหนูชื่ออะไรไม่มองกล้องเลยหนูชื่ออะไรบอกก่อนไม่ชื่อเป๊ะเป้สวัสดีค่ะหนูชื่อเป๊ะเป้ค่ะกี่เดือนแล้วเนี่ยเพิ่งคลอดเองนะทำไมโตไวจังน้องแมวตัวเนี้ยแม่มันคลอดตั้งแต่ก่อนปีใหม่อ่ะมันเพิ่งโตเพิ่งเห็นเมื่อกี้นี่แหละไปดูมองกล้องเลยเราชื่ออะไรเปเป้เนาะเปเป้ใช่ไหมคะสวัสดีก่อนสวัสดีสวัสดีค่ะน่ารักมากเห็นไหมเห็นตาไหมเห็นลูกตาไหมกลมมากสวัสดีก่อนสวัสดีค่ะน้องเปเป้โตแล้วเนาะที่ตอนที่มันแม่มันเพิ่งคลอดเนาะมันเอาลูกไปซ่อนเอาเปเป้ไปซ่อนทีนี้เพิ่งเห็นค่ะเพิ่งเห็นเพิ่งปรากฏตัวให้เห็นโอ้ยเจ็บคอไปไหนไม่ดูกล้องเลยสงสัยยังไม่ชอบหนูไม่ชอบกล้องเหรอหืหนูไม่ชอบกล้องเหรอน่ารักอะไปไหนอยากได้ไหมคะอยากได้ไหมเห็นไหมมันจะหนีแล้วเนี่ยสงสัยมันไม่ชอบกล้องเอาบายบายกันบายบายหนูไม่ชอบกล้องใช่ไหมบาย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 